เรือนจำกลางเชียงใหม่ขออภัยเรือนจำเชียงใหม่ค่ะเป็นเรือนจำที่พบผู้ติดเชื้อเยอะที่สุดนะคะตอนนี้ก็พบประมาณ 3,000 กว่าคนด้วยกันแต่ว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานนี้ก็มาพร้อมกับนายแพทย์สสจ.จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ผู้บัญชาการเรือนจำเชียงใหม่เนี่ยนะคะก็มาแถลงถึงมาตรการในการดำเนินการกับผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำเชียงใหม่นะคะเชียงใหม่จะใช้วิธีการ Bubble and Seal ค่ะระยะเวลา 28 วันก็คือคล้ายๆกับการล็อกดาวน์ทุกห้องทุกแดนและเร่งตรวจหาเชื้อผู้ที่มีอาการแล้วก็นำเข้าสู่การรักษาตัวในโรงพยาบาลสนามและตรวจโรคทุก14 วันนะคะเพื่อที่จะไม่ให้มีใครที่จะหลุดรอดไปนะคะซึ่งในหลักการถ้าตรวจค้นหาแล้วไม่พบเชื้อคาดว่าจะสามารถส่งคืนพื้นที่ปลอดโรคให้กับเรือนจำได้คือ 28 พฤษภาคมนี้นะคะไปฟังเสียงทางผู้ราชการจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ผู้บัญชาการเรือนจำกลางเชียงใหม่ค่ะทั้งนี้ระยะเวลาดำเนินการตามหลักการของ Bubble and Seal ก็ 28 วันนะครับซึ่งจะมีการดำเนินการคล้ายกับการล็อกดาวน์นะครับในทุกห้องทุกแดนนะครับในขณะเดียวกันก็มีการเร่งการค้นผู้มีอาการนะครับเข้ารักษาที่โรงพยาบาลสนามภายในเรือนจำมีการตรวจหาภูมิคุ้มกันโรคทุก 14 วัน2 รอบนะครับซึ่งในรอบสุดท้ายนะครับคาดว่าจะเหลือผู้ที่ไม่มีภูมิคุ้มกันประมาณ 10% ของผู้ต้องขังนะครับในหลักการนะครับผู้ต้องขังชุดนี้นะครับจะมีการตรวจหาเชื้อทั้งหมดนะครับแล้วคาดว่าจะสามารถส่งคืนพื้นที่ที่ปลอดโรคโควิด -19 ให้กับเรือนจำเมื่อเราดำเนินการครบ 28 วันแล้วนะครับรวมถึงนะครับก็จะใช้ระยะเวลาในห้องปฏิบัติการอีก 5 วันนะครับคาดว่านะครับการดำเนินการจะส่งคืนพื้นที่ที่ปลอดโรคโควิด -19 ให้กับเรือนจำได้ในวันที่ 28 พฤษภาคมนะครับ2564ในกระบวนการดำเนินการณขณะนี้เนี่ยเข้าในช่วงอาทิตย์ที่ 3 แล้วนะครับผลการดำเนินการเป็นที่น่าพอใจนะครับแล้วก็มีทิศทางที่จะเป็นไปตามแผนงานนะครับแนวทางการดูแลรักษารวมถึงการป้องกันการแพร่ระบาดตามกำหนดนะครับซึ่งในความสำเร็จนะครับสถานการณ์ของเรือนจำกลางเชียงใหม่นะครับในการระบาดของพี่น้องผู้ขังนั้นณวันนี้นั้นเราควบคุมสถานการณ์ได้ขอเรียนสื่อมวลชนอย่างนี้นะครับว่าเรือนกลางเชียงใหม่นั้นเป็นเรือนจำความมั่นคงนะครับเรามีผู้ขังถึง 6,400 กว่าคนนะครับที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นแดนที่แรกรับผู้ขังนะครับเอาผู้ขังเข้าใหม่เข้ามานะครับแล้วเราก็มีการแยกขังผู้ขังอย่างน้อยนะครับ15 วันนะครับมีทั้งหมด7 ห้องนะครับแต่ละห้องนั้นก็ควอรันทีนพี่น้องผู้ขังนะครับดูแลโดยมาตรฐานที่กรมราชทัณฑ์ได้กำหนดหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยนะครับเกิดเหตุที่แดน4นะครับมีการแพร่ระบาดนะครับตาม VDR ที่ได้กล่าวไปนะครับว่าพี่น้องผู้ขังเราก็มีกิจกรรมนะครับจากแดน4ก็ไปเรียนหนังสือที่แดน6จากแดน6พี่น้องผู้ขังแดน5นะครับเป็นพี่น้องผู้ขังที่โทษคดีทั่วไปนะครับและแดน7แดนยาเสพติดก็มาเรียนหนังสือนะครับก็กิจกรรมต่างๆเหล่านี้นะก็ทำให้เกิดการติดเชื้อกันอย่างรวดเร็วนะครับหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยนะครับเราคงจะกักไม่พอแล้วครับ14 วันนะครับต้อง21 วันต้อง30 วันนะครับส่วนการสวอปนั้นอาจจะต้องสวอปทุกวันนะครับไม่ใช่สวอปตอนปลายของการเข้ามาควบคุม2 ครั้งนะครับซึ่งตรงนี้นั้นนะครับทางกรมราชทัณฑ์ก็ให้นโยบายมากมายนะครับการเรือนจำของผมที่ต้องปรับปรุงและก็ตั้งรับการพัฒนาของโรคนะครับครับนั่นเรือนจำกลางเชียงใหม่นะครับเป็นเรือนจำที่มีตัวเลขผู้ติดเชื้อสูงที่สุดในบรรดาเรือนจำทั่วประเทศเนี่ยนะครับที่นี่ในภาพรวม